เราไม่เชื่อเลยว่าคนอยู่ร่วมกับ HIV จะอยู่ได้เหมือนคนปกติคนป่วยก็คือคนป่วยหมอบอกว่ากินยาต้านให้ตรงเวลาก็อยู่ได้10 ปี 20 ปีตามอายุไขเลยนะคะพี่บอกพี่ไม่เชื่อนี่คือโฆษณาชวนเชื่อต่อให้คุณรู้ว่าเราจะต้องตายคุณก็บอกว่าให้เราสู้อย่างสุดความสามารถอยู่แล้วคุณไม่บอกให้เราแบบกิฟต์อัพและยอมแพ้ว่าคุณพีทคะ1 ปีเตรียมตัวตายนะคะคือคงไม่มีใครมาบอกเราแบบนั้นเรารู้สึกอย่างนั้นเรารู้สึกว่า10 ปี 20 ปีอยู่ยังไงอยู่แบบแข็งแรงหรืออยู่แบบเจ็บๆออดๆแอดๆถ้าอยู่แบบเจ็บๆออดๆแอดๆแล้วเป็นภาระคนอื่นไม่เอาตายดีกว่าชื่อพีทนะครับตอนนี้เป็นผู้อยู่ร่วมกับ HIV นะครับตอนนั้นเนี่ยรู้แค่ว่าแฟนเก่าชวนเราไปตรวจเลือดจะได้ตัวหนังฟรี2 ใบแค่นั้นเองเหตุการณ์ในห้องตอนนั้นยังจำได้ติดใจถึงทุกวันนี้เลยก็คือเจาะเลือดเสร็จปุ๊บนะครับแล้วก็มาถามเราว่าวันนี้ถ้ารู้ว่าตัวเองติดเชื้อ HIV เนี่ยจะทำยังไงเขาถามเราแบบนี้แล้วเขาก็บอกผลกับเราว่าเราเป็น positive เราก็ตึบขึ้นมารอบหนึ่งความรู้สึกของเราในตอนนั้นคือน่าจะเป็นพ่อแฟนแน่เลยอ่ะเพราะอยู่ๆเขาก็ชวนเรามาตรวจเลือดแบบไม่มีปีไม่มีขุยแล้วเราก็มีซิกแบบไม่ป้องกันกับเขามาแฟนก็ถามว่าผลเลือดเป็นยังไงเราก็บอกเป็นโพซิทีฟเขาถามว่าเอาจริงๆเอาดีๆแล้วจริงๆซีเรียสเฮ้ยเรื่องแบบนี้มันพูดเล่นกันได้เหรอแล้วตกลงผลเลือดของตัวเองเป็นยังไงเนี่ยเขาบอกของเขาเป็นลบความรู้สึกเราโลกพังนะตอนนั้นว่าอ้าวเราไม่ติด HIV จากแฟนคนนี้แล้วติดมาจากไหนติดมายังไงติดด้วยวิธีการยังไงงงไปหมดเลยครับตอนนั้นก็เริ่มมีความรู้สึกว่าโลกพังโลกหมดแล้วซึ่งความหวังทุกอย่างภาพที่ตัวเองเห็นคือตัวเองตายอยู่ท้ายหมู่บ้านเราก็บอกกับแฟนทันทีว่าเรามี HIV นะแต่คุณไม่มีคุณจะอยู่กับเราต่อไหมถ้าไม่อยู่ออกไปเลยวันรุ่งขึ้นเสร็จปุ๊บเขาลุกมาทำกับข้าวให้เรากินทุกอย่างปกติเราก็ถามเขาว่าตกลงจะอยู่ต่อหรือเปล่าเขาบอกว่าไม่ต้องรู้หรอกว่าจะอยู่ต่อหรือเปล่าทำทุกวันนี้ให้ดีที่สุดก็พอมันก็เป็นจุดเริ่มต้นของการที่แบบรีบเข้าสู่ระบบการรักษาทันทีคือคนอยู่ร่วมกับ HIV เนี่ยเขาจะมีคลินิกของเขาก็จะเป็นคนเลือดบวกเหมือนกันมารับยาต้านเหมือนกันมาหาหมอเหมือนกันซึ่งเราไม่รู้เราเป็นคนใหม่มากแล้วก็มีพี่คนหนึ่งเขาต่อคิวหลังพีทแล้วเขามาทักเป็นเหตุการณ์เปลี่ยนชีวิตพี่เลยก็ได้น้องคะน้องมารับยาต้านเหรอคะเรารู้สึกเราอายมากเลยตอนนั้นว่าอยากจะหันหน้าไปแล้วด่ามากว่าเสือกแต่เรารู้สึกเราหันไปแล้วเราก็ตอบแบบเย่ๆว่าครับแล้วเขาก็พูดอีกรอบหนึ่งว่าน้องมารับยาต้านเหมือนกันเหรอคะยาต้านเหมือนกันแสดงว่าเขาต้องเป็นแล้วก็ถามว่าพี่อยู่กับ HIV มานานหรือยังอยู่มา22 ปีแล้วเฮ้ยจริงดิคำพูดที่หมอพูดว่า10 ปี20 ปีคือแบบจับต้องได้แบบนี้เราบอกว่าพี่มีอาการอะไรบ้างเขาบอกเขาแข็งแรงปกติดีมากเลยพี่ก็ถามเขาว่าพี่อยู่กับ HIV มันต้องทำยังไงเขาบอกว่ากินยาให้ตรงเวลาแล้วอย่าหยุดยามีเคล็ดลับอื่นอีกไหมพี่ต้องกินต้องอยู่ยังไงเขาบอกไม่มีใช้ชีวิตมายังไงใช้ชีวิตต่อไปอย่างนั้นพี่อยู่มา22 ปีพี่ทำแค่นี้หลังจากนั้นเป็นต้นมาพี่ตั้งใจกินยาอยู่ในระบบการรักษาไปหาหมอตามหมอนัด1 ปีพี่ก็มี CD4 เกิน600เท่ากับภูมิคุ้มกันของคนปกติแล้วก็มีไวรัสน้อยกว่า40ก็คือ undetectable ก็อยู่ในระดับที่ไม่แพร่เชื้อตั้งแต่ปีแรกของการอยู่ร่วมกับ HIV ก็ในช่วงแรกๆของการอยู่ร่วมกับ HIV เนี่ยพอพีทรับยาเสร็จปุ๊บมันเกิดภาวะภูมิกระโดดแล้วก็แอนเป็นโรงพยาบาลเรารู้อยู่แล้วว่าเราเลือดบวกและเราเป็นคนหนึ่งที่รู้จริตพ่อแม่เราถ้าเราพูดเองเนี่ยมันยาวแต่แม่เนี่ยจะเชื่อคนอื่นเราก็เลยบอกให้หมอเนี่ยบอกผลเลือดกับแม่เราอนุญาตหมอเลยนะตอนนั้นเราไม่รู้นะว่ามันมีกฎหมายเรื่องการห้ามบอกผลเลือดกันอะไรอย่างเงี้ยตอนนั้นเราไม่รู้ปรากฏว่าแม่รับได้นะครับแต่พ่อรับไม่ได้เลยจนถึงขั้นพ่อพูดว่ากูอายเหลือเกินที่มึงเป็นลูกผมก็เก็บของของผมไปใช้ชีวิตอยู่คนเดียวแล้วก็พยายามตัดขาดการสื่อสารจากที่บ้านเพราะเรารู้สึกว่าอยากไปตายอยู่คนเดียวไม่อยากให้ใครรู้ว่าเราเป็นอะไรตายก็มีตัวตนอยู่แค่ในโซเชียลพอเราอยู่ในโลกโซเชียลเนี่ยเราก็รวบรวมความกล้ามาถึงระยะเวลาหนึ่งเราก็เปิดเผยบน Facebookซึ่งเป็นที่สุดท้ายชีวิตเปิดเผยซึ่งเป็นที่ยากที่สุดพอพีทเปิดเผยเสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็มีคนแบบให้ความสนใจเราหน้าโพสต์เนี่ยก็จะมีคอมเมนต์ให้กำลังใจเยอะแต่หลังไมค์คนเลือดบวกเต็มเลยมีทั้งคนใหม่คนเก่าให้กำลังใจเต็มเลยแล้วบอกเฮ้ยมันมีคนแบบเป็นเหมือนเราเยอะมากเลยแล้วทำไมเราต้องปิดตัวเองขนาดนั้นเลยกลายเป็นว่าเราก็ลุกขึ้นมาเป็นนักรณรงค์เป็นกระบอกเสียงให้คนอื่นๆทำความเข้าใจหรือสร้างความเข้าใจให้สังคมมากขึ้นเนี่ยคุณพ่อก็รับได้พ่อพูดว่าคุณนึกว่ามันจะตายซะแล้วเห็นแต่ก่อนนะมันป่วยมาแต่ละทีคุณนึกว่ามันจะตายซะแล้วเห็นมันไปออกรายการเห็นไปออกให้ความรู้คนเนี่ยก็ดีใจกับมันนะพี่ได้ยินเสร็จปุ๊บพี่ก็ร้องไห้แล้วก็รู้สึกว่าชีวิตไม่ต้องการอะไรมากไปกว่านี้แล้วแค่รู้สึกว่าเป็นที่ยอมรับของคนในครอบครัวยอมรับตัวเองได้จบแล้วทุกคนที่เราจะคบใหม่เราจะเปิดเผยผลเลือดก่อนคือมันก็มีอยู่ประมาณ 2-3 คนที่เราปล่อยให้ความสัมพันธ์มันเลยเถิดแล้วเรารู้สึกว่าค่อยไปบอกทีหลังเขาน่าจะรับเราได้แหละเพราะเขารักเราแล้วแต่เชื่อไหมว่าไม่เคยประสบความสำเร็จเลยในการทำอะไรแบบนี้แล้วเขาในทางกลับกันเขามองว่าเราเป็นตัวอันตรายหลังจากนั้นเสร็จปุ๊บปิ๊กเลยตั้งปณิธานกับตัวเองว่าจะคบใครเปิดเผยผลเลือดก่อนเลยทุกคนก็จะตอบเป็นเสียงเดียวกันว่าดีนะที่บอกขอบคุณนะที่บอก
จะได้ป้องกันหลังนั้นมันไม่ใช่เรื่องของผลเลือดละเป็นเรื่องของไลฟ์สไตล์ที่เข้ากันได้หรือเข้ากันไม่ได้ละในยุคนี้นะครับผลเลือด HIV ไม่ได้มีแค่ผลเลือดลบกับผลเลือดบวกอีกต่อไปแล้วนะครับผลเลือดของ HIV จะมีทั้งหมด5สถานะนะครับสถานะอันแรกก็คืออันโนนะครับก็คือคนที่ไม่เคยตรวจเลือดเลยนะครับหรือตรวจเลือดนานเกิน6 เดือนนะครับฉะนั้นคนที่ไม่เคยตรวจเลือดเลยเนี่ยจะมาเคลมว่าตัวเองเป็นคนเลือดลบเนี่ยไม่ได้นะครับคุณต้องไปตรวจนะครับพอคุณไปตรวจเสร็จปุ๊บนะครับคุณก็จะมีสถานะผลเลือดเป็นเนกาทีฟหมายความว่าไม่มี HIV ไม่ได้แปลว่าคุณปลอดภัยนะครับคุณมีหน้าที่รักษาสถานะของตัวเองให้ได้ยาวนานที่สุดนะครับคนที่รู้สึกว่าอยากจะเพลย์เซฟมากขึ้นอยากจะป้องกันมากขึ้นหรือตัวเองอยู่ในภาวะความเสี่ยงก็ใช้ยาเพล็บร่วมด้วยคุณก็จะมีสถานะเป็น negative on PrEP แต่ถ้าคุณไปตรวจและคุณผลเลือดเป็นบวกก็จะเป็น positive คุณเข้าสู่ระบบการรักษากินยาต้านมันจะกดไวรัสลงให้อยู่ในระดับที่น้อยกว่า40 copy เขาจะเรียกคุณว่า positive undetectable ในบรรดา5กลุ่มนี้คนที่ปลอดภัยที่สุดคือกลุ่มคนที่เป็น negative on PrEP กับ positive undetectable คนที่ยังส่งต่อ HIV อยู่ทุกวันนี้คือคนที่เป็น positive ที่ยังไม่ undetectable ฉะนั้นถ้าเป็นไปได้นะครับเปิดเผยผลเลือดซึ่งกันและกันวิธีเดียวที่คุณจะรู้สถานะผลเลือดของตัวเองก็คือคุณต้องพาตัวเองไปตรวจนะครับเท่านั้นคุณตัดสรู้เองไม่ได้นะครับสถานะผลเลือดนี้อ้างอิงตามผลงานวิจัยเนี่ยเขาบอกว่าเขาเอาคู่รักผลเลือดต่างก็ undetectable แล้วนะ888คู่มันมีเซ็กแบบไปป้องกันการจำนวน 46,000 ครั้งไม่มีคู่รักผลเลือดลบคนไหนเลยที่ติดเชื้อ HIV จากคู่รักผลเลือดบวกที่ undetectable แล้วเขาสรุปผลการทดลองว่า zero transmission แปลว่าการแพร่เชื้อเป็น0มันก็ขึ้นอยู่กับว่าคุณรับยาเร็วแค่ไหนถ้าคุณรับยาเร็วคุณก็จะ undetectable เร็วมันก็จะกดไวรัสได้เร็วยาไวรัสเนี่ยจะเป็นตัวกดไวรัสให้ต่ำลงถ้าคุณไม่เข้าสู่ระบบการรักษามันไม่มีทางที่จะกดไวรัสลงได้ถ้าสมมุติว่าคุณรู้ว่ามีเพื่อนของคุณหรือมีคนรอบๆข้างคุณเนี่ยเป็นผู้อยู่ร่วมกับ HIV เนี่ยให้กำลังใจเขานะครับใครก็แล้วแต่นะครับมีสมาชิกในครอบครัวเป็นคนเลือดบวกเนี่ยอย่าตำหนิเขาอย่ากดดันเขาให้กำลังใจเขาเยอะๆและเขาจะมีกำลังใจในการเข้าสู่โรงรักษาและเขาจะกลับมาเป็นคนที่แข็งแรงนะครับถ้าสมมติเขาจิตใจเขาย่ำแย่กายเขาก็ย่ำแย่เขาก็ไม่อยากกินยาสุดท้ายเขาป่วยคนในครอบครัวอะไรครับเป็นภาระคนเลือดบวกก็ไม่อยากเป็นภาระให้ใครสำคัญที่สุดของผู้อยู่ร่วมกับ HIV เลยว่าเขาจะไปต่อหรือเขาจะพอแค่นี้อยู่ที่กำลังใจของคนรอบข้างเลยฉะนั้นถ้าคุณไม่เข้าใจคุณก็ไม่ต้องพูดอะไรเลยดีกว่า